ปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์การออกธุดงค์ของพระป่าหรือการที่จาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งการเผชิญกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายพูดผีวิญญาณและสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติซึ่งบางเรื่องราวก็คล้ายกับปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ในอดีตเทือกเขาเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นับเป็นสถานที่ที่สัปปายะของพระนักปฏิบัติทั่วไปเพราะอุดมไปด้วยป่าไม้ที่ร่มรื่นไม่โปร่งหรือทึบจนเกินไปอากาศถ่ายเทได้สะดวกทั้งยังมีแนวเทือกเขาสลับซับซ้อนมีถ้ำน้อยใหญ่เป็นจำนวนมากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ของพระเถรานุเถระหลายท่านเคยกล่าวว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วประเทศไทยนั้นเชียงดาวเป็นอันดับหนึ่งครั้งหนึ่งหลวงปู่แหวนสุจินโนได้ธุดงค์ไปที่เทือกเขาเชียงดาวตามลำพังท่ามกลางความวิเวกในป่าใหญ่ท่านนั่งภาวนาสลับเดินจงกรมจนเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงโพลเพลขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงกระแทกพื้นหลวงปู่ท่านจึงหยุดเดินแล้วหันไปยังต้นเสียงแต่สิ่งที่เห็นหาใช่กิ่งไม้ไม่หากเป็นร่างของมนุษย์ตนหนึ่งที่มีร่างกายที่สูงใหญ่ผมยาวกระเซาะกระเซิงรุงรังไปหมดใช้เท้าเกี่ยวกิ่งไม้แล้วห้อยหัวลงมายาวยืดจนเกือบจะระพื้นใบหน้านั้นน่าเกลียดน่ากลัวมากทั้งยังจ้องตาเขม็งมายังหลวงปู่อย่างไม่ลดละหากไม่ใช่พระปฏิบัติผู้ฝึกจิตมาจนกล้าแข็งคงไม่สามารถจะวางเฉยกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าได้อาจจะเสียสติเพ่นหนีไปแล้วแต่หลวงปู่แหวนไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยท่านกลับนึกเวทนาวิญญาณที่ต้องตกอยู่ในสภาพอันน่าสังเวชนี้พร้อมกับนึกในใจว่าเขาอยากจะหลอกล้อนก็ให้ทำไปแล้วท่านก็หันกลับมากำหนดจิตเดินจงกรมต่อมนุษย์เห็นดังนั้นจึงกรีดร้องด้วยเสียงที่โหยหวนแต่ทว่าหลวงปู่กลับทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้นท่านยังคงก้าวเดินภาวนาต่อไปเมื่อเห็นว่าการก่อกวนในครั้งนี้ไม่เป็นผลมนุษย์จึงหายตัวไป 2-3 วันต่อมามนุษย์ตนเดิมมาปรากฏร่างอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันกรีดร้องอย่างน่าขนพองสยองกล้าวและในขณะที่หลวงปู่ไม่สนใจยังคงเดินจงกรมด้วยสมาธิอันแน่วแน่ไม่นานร่างร้ายนั้นก็พลันหายไปอีกเป็นหนที่สองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาช่วงเวลา5 โมงเย็นของทุกวันมนุษย์ตนเดิมจะออกมาปรากฏกายโดยการใช้เท้าเกี่ยวกิ่งไม้แล้วห้อยหัวลงมายังพื้นแต่ไม่ได้ร้องโหยหวนหรือทำอันตรายใดๆจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่กำหนดจิตถามมนุษย์ตนนั้นว่าเมื่อก่อนนี้สร้างกรรมอะไรไว้หรือจึงต้องมาอยู่ในสภาพที่ทนทุกข์ทรมานเช่นนี้มนุษย์ร่างสูงใหญ่ตนนั้นจึงเล่าบุพกรรมของตนว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ชอบประพฤติชั่วลักขโมยบ้างปล้นบ้างทุกครั้งก่อนจะออกปล้นจะนำดอกไม้ธูปเทียนมาบนบานศาลกล่าวกับพระพุทธรูปในถ้ำแห่งนี้เพื่อให้ท่านอำนวยพรปรากฏว่าทำสำเร็จทุกครั้งยกเว้นครั้งสุดท้ายที่เจ้าของบ้านรู้ตัวเสียก่อนระหว่างการต่อสู้ตนเองนั้นได้พลาดท่าถูกเจ้าของบ้านฟันด้วยดาบจนบาดเจ็บสาหัสเมื่อหนีรอดออกมาได้จึงได้พานกลับไปที่ถ้ำและก็ใช้ขวานทุบเศียรพระพุทธรูปจนหักนอกจากนั้นยังนึกอาฆาตพยาบาทและตั้งใจจะกลับไปแก้แค้นเจ้าของบ้านทันทีที่บาดแผลหายแต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายไปเป็นเปรตก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพเช่นนี้เมื่อเล่าจบเปรตตนนี้จึงขอให้หลวงปู่ช่วยแผ่เมตตาเพื่อบรรเทาความทุกข์แสนสาหัสนี้หลวงปู่แหวนได้ฟังก็เวทนายิ่งนักจึงตั้งจิตมั่นแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเปรตตนนี้ก็ไม่เคยปรากฏกายให้หลวงปู่แหวนเห็นอีกเลยบุคคลที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยากทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากบุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต
ความอดทนความขมขื่นจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการกระทำความดีแต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลายคำเทศของหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังณเวลาที่ชีวิตเพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นได้ไม่นานนักครูบาศรีวิชัยสิริวิชโยก็ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสด้วยต้องการลดภาระของครอบครัวที่ยากจนเหลือแสนเวลาผ่านไปเมื่อครูบาขัตติยะพระอุปชฌาย์ของท่านซึ่งเป็นเจ้าอาวาสคนก่อนของวัดบ้านปางได้จาริกไปยังถิ่นอื่นเป็นเวลานานจนไร้ข่าวคราวครูบาศรีวิชัยสิริวิชโยจึงได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสแทนอย่างไรก็ตามเมื่อครูบาศรีวิชัยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้เพียงไม่ถึงปีท่านก็ตระหนักว่าการบำเพ็ญสมณธรรมในสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากครอบครัวและญาติพี่น้องที่ยากไร้ขัดสนนั้นคงไม่อาจจะตัดความสงสารให้หมดสิ้นไปจากใจหากยังอยู่คงต้องเกี่ยวข้องกับชุมชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นท่านจึงหาทางโยกย้ายตัวเองไปให้ห่างจากหมู่ชนท่านจึงตัดสินใจชวนพระปั๋นซึ่งเป็นพระเพื่อนร่วมวัดออกเดินธุดงค์ไปเสาะแสวงหาสถานที่บำเพ็ญสมณธรรมที่เหมาะสมเพื่อสร้างวัดบ้านปางแห่งใหม่ในสถานที่วิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วที่สุดท่านทั้งสองได้จาริกไปทางทิศตะวันตกของบ้านปางจนถึงเนินเขาแห่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากหม่อนพระป่าจึงได้พบกับสถานที่ที่เหมาะสมกับสมณวิสัยครูบาศรีวิชัยจึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานกับพระรัตนตรัยและเหล่าเทพพยดาอารักษ์ในเขตบริเวณนั้นทั้งปวงว่าอาตมาจะขอสร้างวัดวาอารามขึ้นมาณที่แห่งนี้หากจะบังเกิดความรุ่งเรืองนำมาซึ่งความสุขสวัสดีแล้วไซร้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงดลบันดาลให้สุพนิมิตได้ปรากฏขึ้นกับอาตมาในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดจะด้วยคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเหตุบังเอิญก็ตามทีภายในค่ำคืนของวันเดียวกันนั่นเองครูบาศรีวิชัยก็บังเกิดนิมิตฝันในตอนใกล้รุ่งสางในนิมิตนั้นท่านออกไปยืนที่เนินเขาแห่งนั้นในคืนวันเพ็ญเบื้องบนเป็นพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นเป็นสง่าท่ามกลางเมฆขาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าครูบาศรีวิชัยยืนชมจันทร์ที่ส่องสว่างนวลด้วยความเพลิดเพลินได้ไม่นานนักดวงจันทร์ก็พลันค่อยๆเลื่อนเคลื่อนลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ท่านยืนครูบาศรีวิชัยจึงตัดสินใจอ้าแขนรับดวงจันทร์นั้นไว้และทันใดนั้นร่างของท่านก็บังเกิดแสงสว่างจ้าสุกสกาวไปด้วยรัศมีแห่งเดือนเพ็ญแล้วท่านก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหลังจากได้ลองคิดใคร่ครวญเกี่ยวกับนิมิตปริศนานั้นท่านก็เชื่อว่านิมิตดังกล่าวคงต้องเป็นสุพนิมิตเป็นแน่แท้และต้องบังเกิดความสุขสวัสดีแก่ผู้ที่พำนักณสถานที่แห่งนี้แน่นอนเมื่อไตร่ตรองจนตกผลึกแล้วในวันแรม1 ค่ำเดือน 3 ปีฉลูหรือพศ 2444ครูบาศรีวิชัยได้ประกาศกับชาวบ้านเกี่ยวกับความตั้งใจที่จะสร้างวัดใหม่ขึ้นมาครูบาศรีวิชัยได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ถือปฏิบัติเคร่งครัดมาตั้งแต่เป็นสามเณรคือเป็นผู้ที่มักน้อยถือสันโดษและละเว้นอาหารที่มีเนื้อสัตว์เจือปนตลอดจนกระทั่งหมากเมี่ยงและบุหรี่ทำให้คนทั่วไปเห็นว่าครูบาศรีวิชัยเป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีลักษณะเป็นตนบุญชาวบ้านจึงประสงค์จะทำบุญกับท่านเพราะเชื่อว่าการถวายทานแด่พระภิกษุผู้บริสุทธิ์เช่นนี้ทำให้ผู้ถวายทานได้รับอานิสงส์มากและด้วยเหตุนี้เองจึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวบ้านจำนวนมากในอำเภอลี้เรื่อยไปจนถึงชาวดอยชาวเขาและพวกยางพวกแม้วก็ล้วนแล้วแต่มีความเคารพและศรัทธาในตัวท่านจึงมาร่วมสนองความตั้งใจของครูบาศรีวิชัยบ้างก็ช่วยออกเงินบ้างก็ช่วยออกแรงไม่นานนักกำแพงรอบวัดทั้ง4 ด้านก็เสร็จสิ้นด้วยฝีมือของชาวบ้านที่ไปขนเอาหินจากทานน้ำขึ้นมากันคนละก้อน2 ก้อน
และค่อยๆก่อจนกลายเป็นกำแพงได้สำเร็จใช้เวลาทั้งหมดเพียงไม่ถึงปีวัดบ้านปางแห่งใหม่นี้ก็สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ซึ่งได้รับการจดจำในฐานะวัดที่ครูบาศรีวิชัยคิดชาวบ้านสร้างจนสามารถรวมเรียกได้ว่าวัดของทุกคนและแล้วความตั้งใจที่ได้ตั้งมั่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนบรรพชาสามเณรว่าต้องการมีส่วนในการผลักดันส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นก็กลายมาเป็นความจริงได้ในที่สุดพระธรรมคำสั่งสอนที่แนะนำให้ผู้ปฏิบัติตามได้พ้นจากทุกข์เป็นพระอริยทรัพย์สำหรับติดตามไปทุกชาติประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัติอันมีในโลกนี้หมื่นเท่าแสนเท่าดังนี้เป็นโอกาสอันวิเศษสำหรับในชั่วชีวิตนี้ซึ่งจะหาโอกาสดีอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วคำเทศของครูบาเจ้าศรีวิชัยหรือพระอินเฟือนสิริวิชโยวัดบ้านปางอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเหตุเกิดจากศาลภูตาหลวงปู่ฟั่นอาจารโรท่านเป็นพระนักปฏิบัติภาวนาตลอดระยะเวลาที่ครองเพศบรรพชิตท่านออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆและพบเจอกับอุปสรรคมากมายแต่ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นโปรดผู้ที่ยังไม่รู้ธรรมให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงครั้งหนึ่งหลวงปู่ฟั่นออกเดินธุดงค์ไปถึงวัดป่าหนองผือตำบลโนนทันจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูหลวงปู่ฟั่นท่านได้แวะพักที่ป่าดอยภูตาซึ่งในบริเวณนั้นมีศาลเจ้าภูตาเล็กๆทรุดโทรมซึ่งชาวบ้านสร้างไว้เป็นที่สิงสถิตของพูดผีและมักจะมาสักการะบวงสรวงกันอยู่บ่อยๆระหว่างที่ท่านแวะพักที่ศาลแห่งนี้ก็ได้มีชาวบ้าน2 คนมาตักน้ำเมื่อพบท่านก็นำน้ำมาถวายท่านจึงขอให้ชาวบ้านทั้งสองไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่าท่านได้มาพักณที่แห่งนี้เมื่อผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องจึงพาลูกน้องอีก4 คนมายังศาลภูตาลูกบ้านแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ท่านมาอาศัยอยู่ที่นี่และสงสัยว่าท่านไม่ใช่พระจริงลูกบ้านคนหนึ่งจึงโวยวายขึ้นมาว่าพระอะไรมาอยู่อย่างนี้วัดมีทำไมไม่ไปอยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่อยู่ของพระแล้วก็ตะโกนดังๆว่าเอาปืนมายิงมันให้ตายเสียลูกบ้านอีกคนก็โพลงขึ้นมาว่าเอาสากมองตีหัวให้แตกเลยสากมองคือสากขนาดใหญ่ทำจากไม้เนื้อแข็งใช้เป็นสากกระเดื่องสำหรับตำข้าวเปลือกลูกบ้านอีกคนก็เสริมว่าพวกเราช่วยกันเอาดินขว้างพวกมันให้ออกไปจากที่นี่ผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นธรรมกว่าเพื่อนทัดทานลูกบ้านทั้ง4ว่าพวกเราควรเข้าไปถามดูซิก่อนว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมหลังจากผู้ใหญ่บ้านเข้าไปสอบถามหลวงปู่ฟั่นก็บอกว่าอาตมาเดินออกธุดงค์รุกขมูลกรรมฐานต้องการอยู่สถานที่ที่เงียบสงัดปฏิบัติอบรมจิตตามแบบฉบับของพระธุดงค์กรรมฐานสมัยก่อนอาตมาเห็นที่แห่งนี้เป็นที่ที่วิเวกเงียบสงัดไม่มีใครเที่ยวพลุกพล่านจึงขอพึงอาศัยที่นี่โยมเห็นว่าอาตมามาพักอยู่ที่นี่ไม่ดีอย่างไรไม่ดีสิท่านประเดี๋ยวท่านพ่อภูตาจะเคืองเอาเข้าไปอาละวาดในหมู่บ้านทำความเดือดร้อนให้พวกกระผมและชาวบ้านเพราะไม่ห้ามปรามปล่อยให้ท่านมาอยู่ที่นี่ผมขอร้องให้ท่านออกไปจากศาลภูตาเถิดผู้ใหญ่บ้านกล่าวหลวงปู่ฟั่นได้ฟังดังนี้จึงได้พูดกับผู้ใหญ่บ้านและพวกชาวบ้านว่าอาตมามาพักอาศัยอยู่ที่นี่ได้ทำความเพียรสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาทุกวันทุกเวลาแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลผลบุญให้ท่านคงไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ญาติโยมชาวบ้านหรอกเพราะท่านมีความสุขกายสบายจิตจากผลบุญกุศลที่อาตมาอุทิศให้อาตมามาอยู่ที่นี่ก็ได้ปัดกวาดทำความสะอาดถากถางน้ำและข่อยออกไปจนหมดสิ้นไม่เหมือนแต่ก่อนที่รกรุงรังไปหมดไม่ใช่หรือผู้ใหญ่บ้านเห็นเป็นประจักษ์แจ้งในความจริงข้อนี้ก็ไม่อาจที่จะโต้เถียงได้จึงเปลี่ยนไปสอบถามท่านถึงปัญหาธรรมต่างๆเพื่อลองภูมิหลวงปู่ฟั่นท่านก็อธิบายให้ฟังอย่างลึกซึ้งทุกเรื่อง
จนผู้ใหญ่บ้านถึงกับพูดว่าน่าเลื่อมใสจริงๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่ยวไปโปรดสัตว์แสดงธรรมสั่งสอนสมัยก่อนฉันใดบัดนี้ท่านอาจารย์ได้มาแสดงธรรมสั่งสอนโปรดพวกเราฉันนั้นลูกบ้านทั้งสี่ก็ได้ฟังท่านอยู่ใกล้ๆก็เกิดความเลื่อมใสไปด้วยชาวบ้านจึงนำทางหลวงปู่ฟั่นไปยังหมู่บ้านพร้อมทั้งจัดเตรียมที่พักถวายแด่ท่านชาวบ้านก็ได้ทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมจนเกิดความศรัทธาเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาอยู่ที่นั่นแต่ช่วงหน้าฝนน้ำในลำน้ำชีท่วมที่แห่งนี้ท่านไม่อาจที่จะจำพรรษาได้ชาวบ้านจึงได้จัดที่พักในป่าช้าซึ่งน้ำท่วมไม่ถึงท่านจึงรับนิมนต์และอยู่ประจำที่ป่าช้าแห่งนั้นเหตุการณ์ในหมู่บ้านยังคงสงบเรียบร้อยดีจนกระทั่งกลางพรรษาชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ยังนับถือพูดผีได้รับความเดือดร้อนเพราะถูกผีเข้าสิงอาละวาดก่อกวนชาวบ้านกลุ่มที่เลื่อมใสหลวงปู่จึงพากันมาขอให้ท่านช่วยหลวงปู่ฟั่นจึงบอกกับโยมชาวบ้านว่าไม่เป็นไรหรอกอย่ากลัวเลยขอให้ตั้งใจน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์แล้วภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ3 จบแล้วภาวนาว่าพุทโธคำเดียวโดยให้ระลึกในใจตลอดทุกวันทุกคืนแล้วผีจะไม่กล้ามารบกวนเมื่อได้ฟังดังนี้ชาวบ้านก็คลายความวิตกไปได้และเมื่อภาวนาตามที่หลวงปู่ฟั่นบอกก็ปลอดภัยจากเหตุการณ์ผีรังควานจนชาวบ้านกลุ่มที่นับถือผีแปลกใจออกปากถามผีในขณะที่สิงคนอยู่ว่าทำไมบรรดาชาวบ้านที่นับถือหลวงปู่จึงไม่โดนผีเข้าผีในร่างคนตอบว่าข้าไม่กล้าไปเข้าจะให้เข้าไปได้อย่างไรในบ้านพวกนั้นมีแต่พระพุทธรูปนั่งเป็นแถวเต็มไปหมดทั้งที่ในความเป็นจริงคนในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครมีพระพุทธรูปไว้ในบ้านแม้แต่เพียงองค์เดียวเพียงแต่พวกเขาเหล่านั้นมีจิตที่เลื่อมใสเคารพกราบไหว้รำลึกนึกบริกรรมภาวนาเท่านั้นกระนั้นพวกชาวบ้านที่นับถือผีก็ยังไม่เลื่อมใสศรัทธาในการภาวนาและหาทางออกโดยการจ้างหมอผีมาไล่โดยให้คนเดินไปเก็บเงินทุกบ้านหากบ้านไหนไม่ให้ก็จะไม่ขับไล่และป้องกันผีให้บ้านนั้นเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ชาวบ้านกลุ่มที่นับถือหลวงปู่ฟั่นจึงนำความไปหารือกับหลวงปู่เมื่อท่านได้ฟังก็ชี้แนะไปว่าหากหมอผีจะเก็บเงินเพื่อไปสร้างสาธารณสมบัติหรือวัดวาอารามก็ควรให้แต่หากเก็บเงินไปเพื่อประโยชน์ส่วนตนก็ไม่ควรให้หลังจากนั้นเหตุการณ์ผีรังควานก็สงบลงไปจนกระทั่งถึงเวลาออกพรรษาหลวงปู่ฟั่นได้ลาญาติโยมเพื่อเดินทางต่อไปยังอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นและเมื่อเดินทางไปถึงวัดศรีจันทร์ชาวบ้านผือติดตามมาก็ขอร้องให้ท่านกลับไปช่วยเหลือเพราะผีร้ายขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านทุกหลังหลวงปู่จึงต้องเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเมื่อหลวงปู่เดินทางมาถึงหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกประชุมลูกบ้านแล้วก็พากันมาเข้านมัสการท่านเพื่อขอรับไตรสรณคมและนับจากนั้นมาความเชื่อเรื่องผีสางจึงหมดไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ทุกคนจะต้องเข้ามหายุทธสงครามสักวันหนึ่งนั่นก็คือการต่อสู้กับพญามัจจุราชเมื่อถึงเวลานั้นแต่ละคนจะต้องสู้เพื่อตนเองและต้องสู้โดยลำพังผู้ที่สู้ได้ดีก็จะไปดีคือไปสู่สุขติผู้ที่เพลียงพล้ำก็จะไปร้ายคือไปสู่ทุกขติอาวุธที่จะใช้ต่อสู้มีเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือสติซึ่งจะสร้างสมได้ด้วยการเจริญภาวนาเท่านั้นคำเทศหลวงปู่ฟั่นอาจารโร